ครับโอ้ผมต้องเอาเจ้าทีมนี้ของเฮลิคอปเตอร์และนักบินก่อนผมยังตอบไม่ได้ว่าจะทำได้หรือไม่ได้ต้องรอไม่เอาไม่ได้ที่จากที่เดินไปคาดว่าน่าจะสักกี่ชั่วโมงจากตรงนี้ไปน่าจะใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงครับเพราะว่ามันไม่มีทางเดินขึ้นไปเลยต้องจอดช่องทางขึ้นมาใหม่เพราะว่าจุดที่เขาเห็นเนี่ยจุดที่เขาเห็นจากก็มองจากที่เหนือลงมาที่ใต้เนี่ยประมาณเกือบ2 กิโลแล้วประมาณเกือบ1 กิโลที่เขาเห็นแต่เขาไปไม่ได้เพราะมันเป็นเหววันนั้นเป็นเหวเขาตัดข้ามไปไม่ได้ครับก็เลยหยุดอยู่ได้แค่นั้นพอชี้พิกัดให้เราแล้วก็เขาไปในอันนี้ไม่มีลิงก์แผนที่เรียบร้อยปุ๊บก็เห็นเลยว่าอยู่พิกัดแล้วก็ส่งคนขึ้นไป